มีคนถามว่าพี่ว่า Overwatch มันจะกลับมาแล้วมันจะอยู่ยั้งยืนยงหรือเปล่าเพิ่งกลับไปเล่นเมื่อ3วันที่แล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยรวมถึงผู้เล่นด้วย ไปให้พ่อมึงเล่น เกมกากเหมือนเดิมซับมึงไปบู๊ เอาเวลาไปชักโอเคสำหรับเนื้อหาแรกในวันนี้นะครับเราอยู่กับ Overwatch 2ทำสถิติสูงสุดตลอดการในด้านจำนวนผู้เล่นบน Steam หลังจากมีการเปลี่ยนแปลงชื่อแบรนด์ใหม่นะคือเขาเปลี่ยนง่ายๆคือเอาเลข2ออกอันนี้ผมดูข่าวใน OS Online Station อยู่คือเปลี่ยนโดยการเอาชื่อเดิมแต่ว่าเอาเลข2ออกจริงๆก็คือผมก็เคยนึกนะว่าอย่าง Dota 2อ่ะไอ้เหี้ยมันจริงมันก็คือคนละเรียกว่าคนละบริษัทกับ Dota 1อยู่แล้วนะอย่างไอ้คนทำ Dota 1มันไปทำ L ถูกไหมแล้วก็อาจจะมีบางส่วนหรือเปล่าผมจำไม่ได้แล้วอ่ะก็มาทำ Dota 2มันก็ตั้งชื่อ Dota 2ซึ่งตอนนั้นนะผมเข้าใจว่ามันเป็นการตลาดมันเป็นการตลาดเพื่อที่จะให้คนรู้สึกว่ามันคือเกมเดิมเหมือนฮอนอ่ะฮอนมันก็ออกแบบฮีโร่เหมือนเดิมเพื่อที่จะให้คนรู้สึกว่าเปลี่ยนมือจากเล่น Dota มาฮอนได้เลยง่ายๆกราฟิกดีขึ้นนิดหน่อยอะไรแบบนี้ทีนี้เนี่ยไอ้ Overwatch 2เนี่ยต้องเข้าใจว่าตอนมันทำ Overwatch 2มามันก็ประกาศว่ามีการจะให้เล่นฟรีผมว่ามันมีแต่คือ Overwatch 1มันก็ไม่มีนะเข้าใจว่ามันเป็นแค่เหมือนการกระโดดอัปเดตอะจาก Overwatch 1ที่ต้องซื้อเล่นแล้วผู้เล่นก็มีอยู่แล้วอยู่ดีเปลี่ยนมาเป็น Overwatch 2โดยการให้เล่นฟรีเนี่ยมันมีความประหลาดหลายอย่างซึ่งผมทุกคนน่าจะเข้าใจอะ Blizzard มันจะมีความเพี้ยนๆแบบนี้เว้ยซึ่งผมไม่เก็ตจริงๆว่าแม่งทำเหี้ยอะไรมึงก็แค่เปลี่ยนให้แบบไม่ต้องมี Overwatch 2ก็บอกอัปเดตใหม่หรือเปลี่ยนชื่อเช่นแบบ Overwatch New Era เหี้ยอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่2อะเพราะมันไม่ใช่2เว้ยมันคือเกมเดิมนึกออกไหมมันคือเกมเดิมมันแค่เพิ่มโหมดปรับ patch เหี้ยอะไรก็แล้วแต่มึงอะสุดท้ายก็เปิดให้เล่นฟรีตามน้ำตามอะไรเข้าไปแล้วก็ผมว่าจริงๆการเปิดให้เล่นฟรีมันก็มีกันหลายๆเกมนะเหมือนอย่าง Rainbow Six เนี่ยตอนหลังก็มาเปิดฟรีใช่ไหมแต่เขาก็ให้สิทธิ์คนซื้อหลายอย่างนะอย่างคนซื้อก็ได้ตัวนู้นตัวนี้ได้อะไรแจกหรือว่าได้เข้า rank ได้ถ้าคนเล่นฟรีเข้าไม่ได้อะไรแบบนี้นะแต่ Overwatch เนี่ยเหมือนก็ฟรีเลยแล้วผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาดูแลคนที่ซื้อไปแล้วยังไงเพื่อนๆที่เล่น Overwatch ที่เป็นแฟนบอกด้วยแล้วกันว่าเขามีการดูแลคนที่ซื้อก่อนหน้าที่จะปรับมาเป็นฟรีเนี่ยยังไงบ้างนี่ผมก็ไม่ชัวร์นะอะเรามาตรงนี้กัน เมื่อเร็วๆนี้นะครับได้มีการประกาศครั้งใหญ่สำหรับ Overwatch 2นะครับนอกจากจะมีการเพิ่มฮีโร่มาถึง5ตัวอันนี้เพิ่มฮีโร่เป็นเรื่องปกติของเกมแนวนี้อยู่แล้วนะเกมยังได้ปรับโฉมครั้งใหญ่อีกด้วยนะครับก็เปลี่ยนกลับมาใช้ชื่อ Overwatch เฉยๆเป็นแบบออริจินัลและดูเหมือนว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้จะได้ผลดีอย่างน่าประหลาดใจสำหรับเกมนี้ความสนใจของผู้เล่นที่มีอยู่ต่อเกมนี้ดูเหมือนจะสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์แปลว่า สมัยก่อนไม่เยอะขนาดนี้เหรอจริงๆมันก็เยอะอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่าแต่ว่ามันหมายถึงว่าอันนี้เขาอาจจะหมายถึงผ่านสตรีมเปล่าผมไม่ชัวร์นะแต่คือผมดูตัวเลขหลักแสนเนี่ยมันสู้เมื่อก่อนไม่ได้นะเมื่อก่อนแม่งโหดกว่านี้นะที่จริงแล้วความสนใจของผู้เล่นที่มีต่อเกมนี้ดูเหมือนจะสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ส่งให้มีผู้คนต่อคิวรอเล่นเกมนี้กันฟรีอย่างมากมายก็มันกลายเป็นแบบมันกลายเป็นเหมือนเหมือนโมเดลที่มันเป็นเกมฟรีเนาะไอ้เกมแนวเนี้ยสังเกตดูว่าเกมไหนขายเนี่ยเสี่ยงมากเลยนะ เกมฟรีหมดเลยเกมแนว Hero Shooter อย่างเงี้ยจริงๆไอ้นี่ก็นับไอ้ High Guard ก็นับก็เป็นเกมฟรีแต่คือ Concord เสือกให้ขายไงแต่คุณต้องเข้าใจอย่างว่า Concord อะแพลตฟอร์มมันคือมันมาจาก Sony Sony มันขายทุกเกมอะ Sony แทบจะไม่เปิดให้ฟรีเลยนะคุณสังเกตดูนะ PVE PVP เกมออนไลน์ไลฟ์เซอร์วิสของทางถ้า DNA มาจาก Sony อะส่วนมากขายหมดนะ Helldiver อย่างงี้ใช่ไหมอย่าง Helldiver อย่างThe อะไรวะ Destiny อะไรพวกเนี้ยขายหมดนะครับผมว่ามันเป็นหลักคิดนโยบายแตกต่างกันอะ Sony เขาก็อาจจะเน้นขายแบบผ่านทาง PlayStation ทางคอนโซลเขาด้วยเขาก็มองว่ามันก็ขายได้มันก็แล้วแต่ไอเดียนะผมว่าประเด็นมันไม่ใช่แค่ขายหรือไม่ขายแต่ว่ามันมีผลนะไอ้เรื่องฟรีในการที่คนจะเข้าไปลองหรือเปล่าเพราะว่าผมยังเชื่อว่าถ้า Concord เปิดฟรีอะอาจจะไม่ล้มขนาดนี้มันเสียเงินเนี่ยมันก็คือจบเลยแบบ1,000อะมึงจะลองเปล่าล่ะอะไรอย่างเงี้ย ยกเว้นแบบโหมีคนลองแล้วแม่งโคตรดีลองตั้งแต่ Beta Test ดีมากอันนั้นก็จะเป็นอีกเวย์หนึ่งนะเขาใช้ Database ของ SteamDB จริงๆด้วยนะดังที่แสดงไว้ข้างต้นผู้เล่นรายงานว่าติดคิวเมื่อพยายามเข้าสู่หน้าล็อกอินนะครับมีการล็อกอินแล้วติดคิวด้วยเนี่ยเห็นปะภาพนี้เลย60คิวเพลเยอร์ก็คือติดคิวอยู่60คิวแปลว่าคนแห่กันลองเข้าไปเล่นเยอะจริงๆมันมีอยู่2แบบนะคือมันดีขึ้นจริงกับ
พอมันเป็นกระแสมาแล้วคนอยากลองคนอาจจะอยากเข้าไปลองเฉยๆเพราะว่า High Guard High Guard วันที่ผมลองก็ติดคิวเว้ย ผมลงเสร็จวันแรกก็ติดคิวก็เข้าไม่ได้ก็ต้องเปิดไว้สักประมาณ20นาทีนะถึงจะเข้าได้จริงอยู่ที่คิวรอเกมนี้สั้นกว่าเกมอย่าง Battlefield 6 อย่างมากแต่ก็แสดงให้เห็นว่าเกมยิงมุมมองบวกที่1ของ Blizzard อยู่ในสถานะที่ดีเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้ก็ไม่แปลกเพราะว่า Battlefield 6 มันเกมใหม่เลยแต่อันเนี้ยมันเป็นเหมือนรีบูตเหมือนแบบเป็นเกมเก่าเล่าใหม่อะซึ่งแฟนมีอยู่แล้วฐานแฟนมีอยู่เพียงแต่ว่ามันเกิดปัญหาบางอย่างในตัวเกมที่แบบแม่งกัดกินตัวเองไปอะนะคือเกมไอ้เนี่ยผมว่าผมก็ไม่รู้นะว่าใครจะมองว่ามันมีข้อเสียยังไงแต่จังหวะที่หลายคนเลิกเล่นรวมถึงผมอะมาไม่ทันจังหวะพีกผมไม่มีคอมแล้วพอผมมีคอมผมก็อยากจะเล่นคือเพื่อนแม่งก็เลิกหมดแล้วเพื่อนผมที่ไม่ได้เล่นเกมจ๋าๆก็ยังติดเลยนะแต่ว่าไปเล่นบนคอนโซลบน PS4 มั้งตอนนั้น PS5 ยังไม่ออกก็เล่น Overwatch เล่นใน PS4 อะไรอย่างเงี้ยเกมแม่งดังจริงๆ ซึ่งเกมเหล่าเนี้ยสิ่งที่น่ากลัวแม่งคือการปรับ Meta เนี่ยแหละปรับ patch ต่างๆ หรือพูดง่ายๆทิศทางของผู้พัฒนาในการที่จะปั้นบอลลูกเนี้ยให้มันออกเป็นทรงไหนมึงเคยเห็นคนปั้นไอ้เหี้ยเครื่องปั้นดินเผาอะผมว่าการที่เกมมันจะออกเป็นรูปแบบไหนอะแม่งอยู่ที่ Dev เลย Dev แม่งคือไอ้มือปั้นอะที่จะออกเป็นรูปวงรีรูปเรียวๆเลข8หน่อยรูปอ้วนๆหน่อยคือแล้วแต่เลย เราผู้เล่นอ่ะเราก็เล่นไปตามนั้นนึกออกไหมเมตาไหนเกิดคือกูก็ต้องเล่นอ่ะเพราะไม่งั้นกูสู้ไม่ได้จริงอยู่คุณอาจจะมองว่ามันอยู่ที่ฝีมือด้วยไอ้เกมแนวนี้แต่ว่าพอถึงแรงจุดหนึ่งที่ฝีมือแม่งเท่ากันหมดแล้วอะเล่นเป็นทุกคนแล้วอะมันก็กลับไปเรื่องของเมตาไม่ต่างจากปัจจุบันที่พวกเกมทุกอย่างที่ปรับมีดราม่าหมดนะทุกเกมแนว PVP เนี่ยมีดราม่าหมดนะ Arc Raider คุณก็เห็นมาแล้วถูกปะ เกมอื่นก็เช่นกันนะคือปรับมาไม่ว่าจะ Dota L หรืออะไรที่มีผลเกมมือถืออย่างเงี้ยปรับทีปรับแพทช์ทีมีดราม่าหมดไอ้ตัวนี้ตัวลูกรัก GM มันถึงจะมีคำว่าลูกรัก GM เกิดขึ้นมาบางอย่างก็อาจจะ OP เกินไปจริงๆควรปรับบางอย่างไม่ควรปรับซึ่งผมมาตกผลึกได้ว่าสไตล์เนี้ยความบาลันซ์แม่งไม่มีจริงเว้ยไม่ว่ามันจะปรับยังไงสุดท้ายมันจะมีสักตัวที่แหลมขึ้นมาอยู่ดีเพียงแต่ว่าผู้เล่นจะหาเจอเร็วหรือช้านะ แล้วก็ต้องแห่กันเล่นซึ่งก็จะกลายเป็นเรื่องของการต้องแบนต้องอะไรมันก็จะมีวิธีการอยู่อะซึ่งเกมอย่าง Dota เนี่ยแม่งมีมาเกิน10ปีเขาก็ทำกันได้ถึงแม้มันจะเป็นเกมหมาก็เหอะซึ่งก็มันก็คงเป็น DNA ของเกมหมานั่นแหละที่มีความน่าหัวร้อนอะไรแบบนี้อยู่นะครับบน Steam เกมนี้ดูเหมือนจะประสบความสำเร็จอย่างมากหลังจากฤดูกาลใหม่เริ่มต้นขึ้น Overwatch ธรรมดาที่ไม่มีเลข2นะครับ ทำสถิติสูงสุดตลอดการด้วยจำนวนผู้เล่นพร้อมกันมากกว่า100,000 คนไหนดูซิมีไฟมีติดไฟด้วย90,000ช่วงพีกก็จริงๆสำหรับผมมองไม่เยอะมากนะแต่คือหมายถึงถ้าเทียบที่ผ่านมามันคงดูเยอะถูกปะณเวลาที่เขียนบทความนี้ตัวผู้เล่นอยู่ที่122,255 คนก็น่าจะแบบวันแรกๆเลยปะไม่ใช่อันนี้วันที่เท่าไหร่ข่าวของวันที่11ก็วันนี้นี่ ของวันก็คือของวันนี้เลยนะค่อนข้างสดเลยนะอยู่ที่ตัวนี้ก็มันก็น่าจะสวิงเพราะเมื่อกี้ผมเปิดดูมัน99,000ประมาณนี้ได้แหละตอนนี้ก็ช่วงเวลาต่างประเทศเขาเป็นกลางวันแล้วเขาไปทำงานกันนะครับและยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็นที่น่าสังเกตว่าเกมยิงมุมมองบุคคลที่1นี้น่าจะกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งในแพลตฟอร์มอื่นๆเช่น PlayStation Xbox แล้วก็ Battle.net นะ Battle.net ไม่เล่นกันเหรอผมเข้าใจว่าจริงๆปกติเล่นกันใน Battle.net นะเพราะตอนผมเล่นผมก็เล่นใน Battle.net แล้วก็Play 5ผมว่าเล่นน่าจะมันนะเพราะว่าตอนเมื่อก่อนตอนที่มันดังมากๆมันมีแค่ Play 4ปัจจุบัน Play 5ก็น่าจะเฟี้ยวอยู่นะอันนี้คือยอดที่เขาถ่ายมาและดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่แท้จริงที่ทาง Blizzard ต้องการและสามารถรักษาผู้เล่นไว้ได้อีกหลายเดือนข้างหน้าไม่แน่นะคือผมบอกให้ว่ามันไม่แน่นะเว้ยคือตัวเลขที่ผมดูเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะแบบใช้คำว่าสวิงก็ได้แต่ว่าถ้าจะพูดให้ถูกจริงๆก็คือมันเป็นแบบเหมือน spike ขึ้นมาเหมือนเป็นการแบบมีการอัปเดตอะไรบางอย่างแล้วมันพีกขึ้นมานะครับคุณธีรพัฒน์บอกว่าเพิ่งกลับไปเล่นเมื่อ3วันที่แล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยรวมถึงผู้เล่นด้วยผมก็ว่าอย่างนั้นแหละไอ้เหี้ยมันจะเปลี่ยนได้ไงวะแม่งเกมเดิมแต่ก็นั่นแหละมันคือเนี่ยคือคุณเข้าใจคำว่ากระแสยังมันอาจจะไม่ได้จีรังนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูต่อว่าเพราะอะไร ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยรวมถึงผู้เล่นด้วยคุณเข้าใจไหมคือผู้เล่นแม่งหมาเหมือนเดิม toxic เหมือนเดิมกูว่าชัวร์เพื่อนผมมาเลิกเล่นเพราะว่าความ toxic นะความแบบ
มึงจริงจังเกมมิ่งอ่ะแล้วมันก็จะมีความท็อกซิกเข้ามาเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับเกมหมานะเดี๋ยวผมพาไปดูอันนี้ดีกว่าเรื่องของเพราะว่าหน้าที่ผมดูอยู่เนี่ยคะแนนรีวิวเฮี้ยมากบอกให้ดังนั้นเราก็ต้องดูไปให้ลึกจริงอยู่ว่ามันอาจจะมียอดพุ่งขึ้นมาผมว่าหลักๆคือมันเป็นเรื่องของข่าวว่ามันกลับมารีแล้วคนก็อยากจะลองคือแฟนมันเยอะอะพออยู่ดีอยากจะกลับมารีเลยคนมันอยากลองอยู่แล้วเหมือนตอนช่วง Dota ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะที่อะไรวะ TI หรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาปรับอะแล้วคนก็กลับไปเล่นยอดผู้เล่นก็พุ่งขึ้นมาฐานแฟนมันมีอยู่แล้วแล้วอยู่ดีแบบไม่มีคำว่า2แล้วตัดออกแล้วจะรีภาพโรแมนต์ความฝันของผู้เล่นก็จะแบบเฮ้ยมันจะกลับไปเป็นเหมือนวันแรกๆที่เราเล่นเกมนี้หรือเปล่านะก็แน่นอนก็ต้องแห่กันกลับไปลองอยู่แล้วเพียงแต่ว่ากระแสนี้มันจะอยู่สักแบบไฮการ์ดตอนนั้นก็วัน2วัน3วันก็ดรอปนะก็ประมาณนี้เหมือนกันเกมใหม่เปิดมามันเป็นช่วงลองอ่ะตอนนี้ผู้เล่นกำลังลองอยู่ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงผมไม่แน่ใจมันปรับตั้งแต่วันไหนนะน่าจะประมาณ3วันแล้วมั้งใช่ไหมเพราะว่าคุณธีรพัฒน์เล่นตั้งแต่3วันที่แล้วแต่คุณดูทางขวามือผมนะผสมเนี่ยบทวิจารณ์ล่าสุดเป็นผสมกันเพียงแต่ว่าแง่ลบเป็นส่วนมากไอ้เหี้ยผมไม่รู้มันแง่ลบเดิมหรือแง่ลบใหม่แต่ก็เดี๋ยวเราไปดูกันโอ้โหมีแต่คำที่พูดไม่ได้ นี่ทางนี้ทางขวานี่บอกพี่ชายฟื้นจากความตายโอ้โหเป็นไงเซิร์ฟโคตรกากพังหมดแล้วอันนี้คือวันที่11กุมภานะคือวันนี้เลยเกมอะไรให้ผู้เล่นใหม่ไปเจอโปรเพลเยอร์มันแน่นอนอยู่แล้วคุณเข้าไปตอนนี้แม่งเจอโปรเพลเยอร์อยู่แล้วไปให้พ่อมึงเล่น อันนี้ไปให้พ่อมึงเล่นเนี่ยคืออันนี้ด้วยนะคือแบบเขาบวกให้ด้วยนะแต่ด่าเกมกากเหมือนเดิมซับมึงไปบู๊ โอ้ยเฮ้ยดูฝั่งนี้บ้างอันนี้เกมหมาที่รักจัดไปอันนี้คือช่วงกุมภาหมดเลยนะดูต่อสัปดาห์นี้แล้วกันนี่เอาเวลาไปชัก อะไรกันวะเนี่ยใจร้ายจริงๆแต่ละคนเกมหมาผู้เล่นโง่ลงแรงแล้วโมโหดูแล้วสถานการณ์ไม่ค่อยดีนะมีคนด่าเยอะมากเลยนะไม่ต่างจากตอนที่ผมดูไอ้ไฮการ์ดเลยก็คนด่าหนักประมาณนี้เลยนะประมาณนี้แล้วกันผมไม่อยากอ่านต่อแล้วเพราะว่าจริงๆผมไม่อยากให้ดูด้วยว่าใครเป็นคนคอมเมนต์นะแต่ผมเซนเซอร์ไม่ได้มันเป็นไลฟ์สดไงก็อยากจะให้ความเป็นส่วนตัวแหละแต่ไม่เป็นไรมันไม่ได้ระบุตัวตนขนาดนั้นแต่เอาเป็นว่าใครก็ตามที่รู้ตัวว่าผมอ่านคอมเมนต์ของท่านแล้วมาดูคลิปผมพอดีก็ให้รู้ว่าไม่ได้มีเจตนาอะไรให้เปิดเผยตัวตนอะไรใดๆนะแต่อ่านประกอบเฉยๆเพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานี้เนี่ยมีคนถามว่าพี่ว่า Overwatch มันจะกลับมาแล้วมันจะอยู่ยั้งยืนยงหรือเปล่าผมตอบเลยว่ายากนะยากเพราะว่ามันเป็นกระแสแล้วคนก็เลยกลับมาดูมาสนใจกันแต่ไม่ได้แปลว่ามันจะอยู่ได้ยาวมันต้องรอดูอีกหลายๆอย่างนะต้องรอดูอีกหลายอย่างมันไม่ใช่ง่ายที่จะกลับปรับไปเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันปรับมากเกินไปเหมือนจะดีตอนแรกแต่ว่ามันทำลายเขาเรียกว่าตัวตนของเกมนั้นไปก็หนักเหมือนกันก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปได้อันนี้น่าจะผ่านมาเกือบ 4-5 วันเองมั้งรอดูสักสัปดาห์หนึ่งก็จะน่าจะรู้ยอดนะผมคิดว่ายังไงยอดก็ต้องตกเพราะว่าอย่างที่มีคนคอมเมนต์เมื่อกี้บ่นว่าเข้าไปไงก็ต้องเจอผู้เล่นเก่งๆก็แตกอยู่ดีนะคุณซิกนัทบอกว่า Overwatch มันยิงเท้าตัวเองไปแล้วใช่ไหมผมก็ว่าอยู่ว่ามันไม่น่าจะลุกไปต่อได้ง่ายตอนนี้มันก็เหมือนแบบรักษาตัวเพื่อให้อยู่รอดดีกว่าแย่ลงกว่าเดิมนึกออกใช่ปะดีกว่าฝืนเหมือนพยายามกลับรถแต่ผมไม่รู้มันสายเกินไปหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวรอดูถ้าเพื่อนๆผมพร้อมชวนผมก็จะลองโหลดมาเล่นนะเพราะแม่งฟรีอยู่แล้วถูกไหมเดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วกันสำหรับ Overwatch ที่เอาเลข2ออกจะเป็นยังไงต่อไปนะครับขอให้ทุกคนดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์เล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับรักษาสุขภาพกันมากๆด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากกด Subscribe กดไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ EP ถัดไปของ Talk Control นะครับสำหรับวันนี้ผมตอง Talk Control ก็ไปก่อนจ้ะบ๊ายบายสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Talk Control นะครับก็สามารถกดสมัคร Membership กันมาได้เพื่อนๆจะได้รับสิทธิพิเศษในการดูคลิปวิดีโอก่อนใครจะได้อาวุธสุดเท่ติดหลังชื่อไม่ว่าจะเป็นดาบเลเซอร์ดาบปราบมารดาบสายฟ้าและอาวุธระดับสุดท้ายอย่างไม้กอล์ฟติดไฟสามารถมีชื่อระดับพิเศษในกลุ่ม Discord เพื่อบอกว่าคุณเป็น Membership ของช่องและมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นพูดคุยกับผมในการนำเสนอคลิปวิดีโอถัดไปเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการอัปเดตข่าวสารแห่งโลกวิดีโอเกมไม่เอาการยัดเยียดไม่เอาการเมืองรักในวิดีโอเกมในแบบที่มันเคยเป็น Talk Control ยินดีต้อนรับครับผม